นี่จะพาพี่ๆป้าๆหนาไปเลยแถวๆข้างบ้านกันนะคะก็จะมีต้นแอปเปิลป่านะคะเต็มเลยค่ะรสชาติจะเปรี้ยวๆหวานๆจากที่เก็บแอปเปิลเสร็จแล้วนะคะก็จะมาพบต้นลูกพลัมลาวต้นลูกพลัมนี่ถ้าสุกแล้วมันก็จะเป็นสีเหลืองนะคะรสชาติมันจะหวานมากๆเลยค่ะแต่ถ้าว่าแก่ๆนี่คือเปรี้ยวเหมือนกับลูกมะปริงหรือมะยมค่ะอันนี้ตอนนี้จะเป็นลูกสีแดงนะคะเราก็จะเก็บไปทั้ง2แบบเลยนะคะแบบสุกกับแบบแก่ค่ะเอาไปทำน้ำปลาหวานหรือเอาไปทำน้ำพริกแกงส้มต้มยำไล่ได้หมดเลยค่ะคนที่นี่เขาจะกินเฉพาะลูกสุกๆนะคะพอลูกเปรี้ยวๆนี่ก็กินไม่เป็นค่ะแกมลูกพลัมเสร็จแล้วก็มานั่งเล่นชิงชากันก่อนนะคะแต่ว่านั่นเล่นไม่ถึง10 นาทีที่หันไปเลยบนฟ้าอู้หล่ะจันก็รอบบานก่อนกับพี่หลวง